วัสดีค่ะนักเรียนอ่าสวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับคุณครูแดงอีกแล้วนะคะในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะคะอืมอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนการสอนออนไลน์กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะคะและเทคโนโลยีนะคะอ่ากูพิมพ์ผิดค่ะวันนี้จะเรียนรู้เรื่องนะคะการสูญพันธุ์และการดำรงพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตนะคะอ่าทำการสอนโดยคุณครูรัตนาวรรณศรีนะคะครูแดงคนเดิมอีกแล้วนะคะจุดประสงค์นะคะจุดประสงค์นะคะในการเรียนรู้ในวันนี้ในคลิปนี้นะคะหนึ่งสืบค้นข้อมูลและอภิปรายเกี่ยวกับการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตบางชนิดกับการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตนะคะสองบรรยายการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตที่ดำรงพันธุ์จนถึงอยู่ถึงปัจจุบันที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะอย่างที่ยังมีอยู่นะคะวันนี้เราจะเรียนเรื่องนี้สัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วสาเหตุนะคะแล้วก็สัตว์ที่สามารถปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมทำให้มีชีวิตดำรงพันธุ์อยู่จนถึงปัจจุบันนะคะก่อนที่เราจะเรียนรู้เราก็ต้องอ่าเข้าใจในเรื่องนี้ก่อนนะคะโอเคอ่าเริ่มต้นเข้าข้อบทเรียนนักเรียนอันนี้แมวใช่ไหมคะเนี่ยแมวแมวมันจะเป็นที่ครูแดงเอามาเป็นสื่อเนี่ยมันจะเป็นบ้องแบลเนี่ยมาแยกเขี้ยวนิดๆมันไม่ได้แยกเขี้ยวมันยิ้มนะคะนะคะแมวก็เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งสัตว์ชนิดหนึ่งที่อยู่บนโลกใบนี้นะคะแมวมันก็มีความสัมพันธ์กับสิ่งรอบข้างนะคะสิ่งมีชีวิตจะมีความสัมพันธ์ทุกอย่างที่อยู่บนโลกนี้ในคราวในคลิปนี้ในแผ่นนี้สไลด์แผ่นนี้นะคะนักเรียนจะเห็นความสัมพันธ์อ่าอันที่หนึ่งบ้านแมวที่นอนของแมวบ้านแมวก็มีความสัมพันธ์ในการดำรงชีวิตของแมวนะคะแมวมันก็ต้องการนอนนะคะนอนมันต้องการบ้านต้องการที่อยู่อาศัยของมันนะคะบ้านแมวก็ต้องการอาหารนะคะเห็นมาข้าวคลุกปลาทูนุ่มๆหอมๆแมวชอบทานนะคะชอบกินนะคะแมวบางตัวก็จะกินอาหารเม็ดนะคะบางตัวก็ชอบกินปลาเปล่านะคะแมวก็ต้องการกินน้ำเลยค่ะมีน้ำตั้งน้ำให้แมวกินแมวกินน้ำนะคะแล้วก็แมวก็เป็นสัตว์นักล่าที่ชอบจับหนูเห็นไหมคะในภาพนี้นะคะจับหนูมาโชว์ให้เจ้าของบ้านดูเจ้าของว่าตัวเองจับหนูได้นะอันนี้ความสัมพันธ์ของแมวนะคะแมวก็ต้องการที่อยู่ต้องการอาหารต้องการน้ำต้องการที่จะล่าเหยื่อนะคะจับหนูนะคะอ่าคราวนี้นักเรียนว่าเมื่อสิ่งแวดล้อมที่สิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่นะคะเปลี่ยนไปจะทำให้มีผลต่อสิ่งมีชีวิตอย่างไรเมื่อสิ่งแวดล้อมนะคะที่สิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่เปลี่ยนไปจะมีผลต่อสิ่งมีชีวิตอย่างไรสิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนไปแล้วเนาะจะทำให้มีผลต่อสัตว์นั้นอย่างไรนะคะอ่าต่อไปนักเรียนเห็นนะคะภาพภาพไดโนเสาร์
พันธุ์ต่างๆเป็นภาพไดโนเสาร์นะคะแบบบินได้ก็มีนะคะมีเป็นภาพไดโนเสาร์นะคะไดโนเสาร์เป็นสัตว์ที่เคยอยู่บนโลกนี้มาก่อนแต่ปัจจุบันได้สูญพันธุ์ไปแล้วนะคะเราจะมาเรียนรู้ทำความเข้าใจนะคะนักเรียนดูภาพนี้สิคะเป็นฟันของไดโนเสาร์ถ้าฟันของไดโนเสาร์น่ากลัวไหมคะฟันแหลมนะเขี้ยวคมมากนะคะบางคนอาจจะรู้นะแบบอันนี้เป็นสายพันธุ์อะไรนะคะโอเคค่ะต่อไปไดโนเสาร์ประเทศไทยของเรานะคะพบซากไดโนเสาร์นะคะเยอะแยะไปหมดโดยเฉพาะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะคะนี่คือไดโนเสาร์คอยาวๆหางยาวๆนะคะพบที่อำเภอภูเวียงนะคะเขาเลยตั้งชื่อว่าภูเวียงโกซอรัสสิรินธรนี่นะคะนี่เขาตั้งชื่อเขาพบซากนะคะซากอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะคะต่อไปนั่นก็คือภาพนี้ก็คือสยามโมไทรันนัสอีสานเอนซิสนะคะอันนี้เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อนะคะอันนี้จะวิ่งเร็วมากนะคะต่อไปอันนี้ก็เป็นไดโนเสาร์อีกพันหนึ่งนะคะสยามโมซอรัสสุธีธรนี่นี่ก็นี่เหมือนกันก็พบในภาคอีสานของเรานะคะนี่เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อเหมือนกันนะคะต่อไปอันนี้เป็นไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะอันนี้เขาพบซากอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะกูจำไม่ได้ว่าเป็นชื่อพันธุ์อะไรนะคะเป็นไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดนะคะนะคะต่อไปไดโนเสาร์พันธุ์นี้นะคะก็คือพันธุ์ที่คุณครูพูดถึงก็คือนี่แหละค่ะไดโนเสาร์กินเนื้อนะคะโอเคเซอร์ราโตซอรัสนะคะเซอร์ราโตซอรัสนะคะนี่เป็นไดโนเสาร์ที่กินเนื้อแล้วก็ดุที่สุดนะคะนะคะต่อไปนะคะและล่าสุดนะคะล่าสุดอ่าเราลืมคุณครูแดงขอโทษครูเราเราจะรู้ได้อย่างไรว่าบนโลกนี้เคยมีไดโนเสาร์อยู่นะคะโอเคครูแดงลืมค่ะครูแดงขอโทษด้วยเราจะรู้ได้อย่างไรว่าบนโลกนี้เคยมีไดโนเสาร์อยู่ก็มีหลักฐานพบฟอสซิลไดโนเสาร์กินเนื้อพันธุ์ใหม่ของโลกในไทยนะคะนะคะในไทยนี่นะคะประเทศไทยเราค้นพบซากฟอสซิลเยอะแยะโดยมากจะอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะมีหลายสายพันธุ์นะคะสัตว์ไดโนเสาร์เหล่านี้ได้สูญพันธุ์จากโลกของเราไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะลูกค่ะต่อไปต่อไปก็คือช้างแมมมอสนะคะช้างแมมมอสนะคะจะแตกต่างกับช้างของเราปัจจุบันอย่างไรช้างแมมมอสจะขนจะยาวนะคะแล้วก็งาก็จะโค้งและก็ยาวนะคะสัตว์ช้างแมมมอสนี้ได้สูญพันธุ์ไปแล้วนะคะแต่เราก็สามารถรู้ได้ว่าช้างแมมมอสเคย
เคยมีชีวิตอยู่นะคะในยุคน้ำแข็งนะคะต่อไปตอนนี้สัตว์ที่สูญพันธุ์ในประเทศไทยนะคะสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วคือช้างสีงานะคะสีงาเห็นไหมคะช้างสีงาปกติช้างเป็นสัตว์ที่ของไทยที่สูญพันธุ์ไปแล้วมีสีงาข้างบนสองข้างล่างสองเป็นสีงานะคะเป็นช้างที่ตัวใหญ่มากนะคะโอเคค่ะต่อไปเป็นปลาฉลามยักษ์นะคะเมกาโลดอนนะคะเมกาโลดอนนะคะใหญ่มากนะคะถ้าเปรียบเทียบฉลามขาวตัวเล็กนิดเดียวนะคะอันนี้ก็ได้สูญพันธุ์ไปแล้วนะคะเมกาโลดอนเมกาโลดอนนะคะชื่อสายพันธุ์นี้นะคะสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วในประเทศไทยมีอีกอย่างก็คือสมันนะคะสมันนะคะเรียกว่าสมันรูปร่างคล้ายๆกวางสมันเขาจะยาวสูงแล้วก็สวยมากนะคะสวยมากดูเขานะคะสัตว์นี้ได้สูญพันธุ์จากประเทศไทยเราไปแล้วนะคะเราจะเห็นได้แค่ภาพนะคะแล้วก็เป็นแค่ภาพกับหุ่นจำลองเท่านั้นค่ะที่เราจะได้เห็นนะคะเป็นสัตว์ที่สูญพันธุ์เป็นแล้วเป็นที่น่าเสียดายนะคะหากนักเรียนสนใจนักเรียนสามารถเซิร์ชเข้าไปในข้อมูลนะคะว่าสมันสูญพันธุ์เพราะอะไรพบได้ที่ไหนแล้วเหตุใดถึงได้สูญพันธุ์ไปน่าเสียดายมากนะคะเพิ่งจะสูญพันธุ์ไปไม่กี่สิบปีนี่เองนะคะสาเหตุของสมันสูญพันธุ์ที่คุณครูแดงได้ค้นคว้ามาก็คือสาเหตุที่สมันสูญพันธุ์นะคะแหล่งที่อยู่อาศัยเปลี่ยนแปลงปกติสมันอาศัยอยู่ในป่านะคะมนุษย์ก็ไปแย่งที่อยู่เขานะคะไปถางทำไร่ทำให้ป่าไปเป็นนาข้าวบ้างเป็นสวนเป็นไร่เป็นนาทำให้สมันต้องอพยพหนีไปนะคะหนีไปเวลาน้ำหลากมาก็หนีไปหนีขึ้นไปอยู่บนภูเขาพอไปอยู่บนภูเขามนุษย์ก็ไปล่าถ้าไปอยู่บนภูเขามนุษย์ก็ตามล่าก็ตามฆ่าได้ง่ายตามล่าตามฆ่าได้ง่ายเอาเขามาขายเอาเนื้อมากินนะคะหลังจากนั้นเหตุผลอีกประการหนึ่งก็คือลักษณะของเขาที่เขาใหญ่แล้วก็สูงยาวทำให้หนีศัตรูลำบากนะคะเป็นอุปสรรคในการหนีดังนั้นสมันจึงค่อยๆตายลงไปทีละตัวสองตัวจนสูญพันธุ์ไปเลยนะทำให้ในยุคของเราจะไม่มีโอกาสได้เห็นสมันตัวเป็นๆอีกแล้วนะคะต่อไปสาเหตุของไดโนเสาร์สูญพันธุ์สาเหตุของไดโนเสาร์สูญพันธุ์นะคะมีกล่าวไว้2 ทฤษฎีนะคะทฤษฎีสาเหตุของไดโนเสาร์สูญพันธุ์เขาวิเคราะห์ว่ามี2 สาเหตุทฤษฎีที่1สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงจนไดโนเสาร์ปรับตัวไม่ได้ทำให้ค่อยๆตายและสูญพันธุ์นะคะอาจจะเกิดภัยพิบัติต่างๆไดโนเสาร์ไม่สามารถปรับตัวได้อาจจะแห้งแล้งหรือน้ำท่วมทำให้ไดโนเสาร์ค่อยๆตายไปค่อยๆตายจนสูญพันธุ์นะคะหรือไม่ก็ทฤษฎีที่2มีอุกกาบาตพุ่งชนโลกนะคะพอวิ่งอุกกาบาตพุ่งชนโลกก็เกิดให้ฝุ่นนะคะฝุ่น
ตลบอบอวนทำให้แสงอาทิตย์ไม่สามารถส่องมายังโลกทำให้ตอนนั้นโลกของเราหนาวเย็นเป็นยุคน้ำแข็งเคยมีหนังภาพยนตร์เคยสร้างคือเกี่ยวกับไดโนเสาร์สูญพันธุ์ก็คือยุคไอเอจนั่นเองนะคะโลกของเราหนาวเย็นมีแต่หิมะไปทางไหนก็ไม่มีอาหารให้ไดโนเสาร์ได้กินดังนั้นไดโนเสาร์ถึงได้ค่อยๆตายไปจนสูญพันธุ์ในที่สุดจนกระทั่งมาปัจจุบันมีคนค้นพบซากไดโนเสาร์ในภูเขาน้ำแข็งนะคะแม้กระทั่งช้างแมงงอก็เขาสามารถขุดซากฟอสซิลได้นะคะในภูเขาน้ำแข็งนั่นเองนะคะต่อไปในคลิปต่อไปเราจะศึกษาสัตว์ที่สามารถปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้นะคะและมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันยังมีให้เราได้เห็นนะคะสัตว์ที่สามารถปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้นะคะและมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันสัตว์ชนิดแรกที่ครูจะยกตัวอย่างคือหมีขั้วโลกหมีขั้วโลกนะชื่อก็บอกว่าหมีขั้วโลกอยู่ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้นะคะหมีนี้จะมีสีขาวนะคะมีสีขาวเพราะว่าหิมะจะเป็นสีขาวโดยธรรมชาติร่างกายของสัตว์จะมีการปรับตัวให้ใกล้เคียงกับสิ่งที่ตัวเองอยู่นะคะหมีขาวหมีจึงมีสีขาวคนถึงได้เรียกว่าหมีขาวนะคะเมื่อในฤดูหนาวมาถึงหมีขาวจะพยายามกินอาหารให้มากที่สุดไขมันให้สะสมในร่างกายและหมีขาวก็จะขุดโพรงอยู่นะคะไปอยู่ในใต้ถ้ำหิมะของเขาจนครบเวลาที่เขาเรียกว่าหิมะเขาเรียกว่าหมีจำศีลนะคะหมกตัวไปในโพรงถ้ำไม่กินอาหารอะไรใช้อาหารที่ตัวเองกินสะสมนั้นไว้ที่ในร่างกายสะสมไว้นะจนกระทั่งฤดูความหนาวเหน็บมันจะหายไปเจ้าหมีก็เลยออกจากถ้ำมานะคะออกจากถ้ำออกจากโพรงที่ตัวเองอยู่ออกมาหากินนี่ค่ะเป็นการปรับตัวของหมีขาวทำให้หมีขาวนี้ยังมีชีวิตอยู่นะคะไดโนเสาร์ไม่มีการปรับตัวก็เลยต้องมีการสูญพันธุ์นะคะต่อไปค่ะสัตว์ต่อไปนั่นก็คือกิ้งก่านะคะกิ้งก่ากิ้งก่าไปอยู่ต้นไม้ไหนก็พยายามจะปรับตัวนะคะให้เหมือนกับสภาพแวดล้อมที่ตัวเองอยู่เห็นไหมคะกิ่งนี้เป็นสีน้ำตาลออกขาวกิ้งก่าก็ปรับตัวแสงสีให้เหมือนต้นไม้ที่ตัวเองเกาะเพื่อพรางสายตาศัตรูนะคะทำให้ศัตรูไม่เห็นนะคะนี่เป็นการปรับตัวนะคะถ้าไปยืนเกาะที่สีเขียวกิ้งก่าก็จะเป็นสีเขียวนะคะเป็นการปรับตัวนะคะพรางให้ไม่ให้ศัตรูเห็นนะคะต่อไปที่ใกล้ๆตัวของเรานี่เหมือนกันนะคะจิ้งจกนะคะจิ้งจกจะเปลี่ยนสีผิวให้คล้ายกับผนังที่เกาะเพื่อหาอาหารและหลบศัตรูนะคะจิ้งจกถ้าอยู่กับแผ่นปูนบ้านที่เป็นปูนจิ้งจกก็จะเป็นสีขาวนะคะแต่ถ้าจิ้งจกเกาะบ้านที่เป็นบ้านไม้สีน้ำตาลจิ้งจกมันก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลเพื่อพรางตัวหลบแก่ศัตรูแล้วก็หาอาหารด้วยยืนนิ่งๆอยู่เกาะข้างฝาเป็นสีขาวๆนะพวกแมลงมาก็ไม่รู้นึกว่าข้างฝาจิ้งจกก็จับแมลงกินเสียเลยนะคะแล้วก็หลบเพื่อหาอาหารด้วยแล้วก็หลบศัตรูด้วยพรางตัวไม่ให้ศัตรูเห็นนะคะโอเคนี่อีกตัวอย่างนะคือตั๊กแตนใบข้าวนะคะเห็นไหมนักเรียนเห็นปุ๊บเราแทบจะดูไม่ออกเลยนะคะว่าอันไหนเป็นใบอันไหนเป็นตั๊กแตนตำข้าวเห็นไหมเห็นถ้าไม่มีหนวดไม่มองไม่ออกนะคะนี่เป็นการพรางตัวนะคะพรางตัวไม่ให้ศัตรูได้เห็นนะคะ
แล้วตัวเองก็จะหาอาหารได้สะดวกด้วยนะคะเห็นสัตว์เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นหมีขาวกิ้งก่าจิ้งจกตั๊กแตนใบข้าวนี้นะคะก็มีการปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมนะคะเพื่อให้ตัวเองดำรงชีวิตอยู่ได้และก็ไม่ให้สูญพันธุ์นะคะซึ่งต่างจากไดโนเสาร์เหล่านี้นะคะไม่มีการปรับตัวนะคะไม่มีการปรับตัวเลยนะคะทำให้ค่อยๆตายลงก็สูญพันธุ์ไปในที่สุดนะคะมันก็จะสมันเหมือนกันนะคะสมันนี่คุณครูแดงเสียดายมากนะเราในรุ่นเราน่าจะได้เห็นนะคะนะคะสวยงามดูเขาสิคะนะสวยน่าเสียดายมากนะคะส่วนสาเหตุของไดโนเสาร์สูญพันธุ์นี้นะคะมี2 ทฤษฎีนะคะครูเคยเล่าให้นักเรียนฟังแล้วนะคะความเชื่อนี้มีสองทฤษฎีนะคะทฤษฎีที่1สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงจนไดโนเสาร์ปรับตัวไม่ได้นะคะค่อยๆตายและสูญพันธุ์2ลูกอุกกาบาตพุ่งชนโลกทุกวันนี้ยังมี2 ทฤษฎีเท่านั้นที่เขาวิเคราะห์ว่าไดโนเสาร์สูญพันธุ์นะคะยังไม่มีทฤษฎีอื่นที่มาโต้แย้งนะคะคลิปนี้คุณครูก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะในคลิปนี้ก่อนที่จบคลิปนี้ขอให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดนะคะแบบฝึกหัดนี้มีอยู่3 ข้อนะคะให้นักเรียนตอบคำถามดังต่อไปนี้ 1. ทำไมสัตว์ต้องปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมข้อ 2. ทำไมจิ้งจกจึงเปลี่ยนสีให้คล้ายกับผนังที่เกาะ 3. จงบอกสาเหตุที่สมันได้สูญพันธุ์ให้นักเรียนทำ3 ข้อนะคะตอบคำถามนะคะถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนก็เปิดคลิปย้อนดูนะคะตอบด้วยคำพูดของตนเองนะคะโอเคนะคะคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะนักเรียน